ภาษาถึงสุชาสังขารเจ้าขอดังเสียงนะดวงดาวมาส่งถึงประกาศศรัทธาพี่น้องขอดังเสียงนะเมื่อในเอาเจ้าคูอุตมะสารนังคาราจันจงพุทธมุนได้ที่มาดองธรรมลูกเห็นดิกหลวงเจ้าสิริเจ้าหนึ่งอันเกี่ยวกับบริการเห็นเขาเจ้าอันไหนมาเห็นที่จันจงพุทธมุนได้ในที่เขามาส่งเจ้าสิริส่งกันเจ้าอันดังสุดนะฉันเราเจ้าสิริกับสิบคนสื่อเหปีการเห็นนะผมเลยสาธิตอยู่เจ้าสิริฟังโอเคมาส่งกันเขาสื่อใจสั่งปะอูอยู่มันอ้อยตรงวิ่งน้ำค้ำค่ะเป็นปีการเห็นปีในเป็นปีสองค่ะกับไก่เลยการเห็นเนี่ยมืออันตั้งเนี่ยจะจะเรียกยำเห็นดีหลายมาเนี่ยเนาะแล้วก็อันเห็นมาฉะนั้นสองมีลองหันใจเนี่ยการเห็นในพอเอาไผ่ลิกลงว่ากันเนาะก็จะเมื่ออายุเด็ก12-13ที่เป็นบอกนั่นครับเพราะต้องคิดว่าอะไรขึ้นเมื่ออยู่ตีจ้องจะสังขารเมืองยางกว่าเรียนเอาเกี่ยวเลยถ่ายลิกหลังการในการเนาะกว่าเรียนตีนั้นมาตีนั้นก็มีการสอนหลังการป้าอันหนึ่งอันเขาขาสนใจเลยเรียนเอาเลยว่าเองก็ใจเต้ๆกับครับช่างเต้กำในมาจะเรียกเขามาเพียวที่จันจมุบุทธาเมืองใดแน่เนี่ยเนาะกอบสังสัมมาสิบเพียนแห่งที่ไหนเนี่ยแล้วก็มียังอันซึ่งคือเที่ยงเนี่ยเนาะอันดังสุดก็จะเรียกเขายำสอนมาแล้วก็เป็นก็รู้จักสื่อเสียงเหมือนว่าจะเรียกสัมภาระน้ำค่ำเนี่ยเนาะเป็นก็รู้จักเนี่ยเพื่อเอาว่าในการเด็กหลงเนี่ยก็ได้หันมีเสียงไว้เนี่ยกำนั้นได้เนี่ยย้อนสังสำคัญ10เดชเฮียนแทงลองเด็กหลงในดิจันสองบทธรรมได้เกี่ยวเลยอย่างไรอันเขาขาหู้ไว้ตั้งหู้อันหนึ่งทั้งแทงเขาสำคัญหู้แทงตั้งหู้อันเขาไปหู้อันไหนอย่างนี้ตั้งหู้อันนี้ดิจันสองมันเป็นอีสังเลยตั้งอันเขาขาเลยหู้ไว้เขาขาเอาสองอันนี้มาล้อกันว่ามันมาล้อกันเยอะเนี่ยเขาอยู่ว่ามันติเลยตั้งหู้ทั้งสองอันพอเขาเลยตั้งหู้ทั้งสองอันอยู่ก็เขาติดจังเหตุการณ์ดิไล่เขาเลยน้ำเขาก็มีตั้งหันถึงซึ่งไหนสังเกตมาสืบขึ้นเห็นเอาที่ไหนครับเช่นอันหนึ่งเราเป็นไงภาษาอันเฮียนอยู่ที่ไหนเนี่ยอันมาเฮียนดีจันจะพุทธมึงได้แน่เนี่ยภาษาอันเฮียนเอาไว้แน่เนี่ยหมายถึงว่าจะได้เขาเฮียนเอาดิกลงเนี่ยอาเฮียนเอาภาษาอันไหนเนี่ยสัมมีพรอีตาดูเจ้าก็เสื่อมมันหนังกูพอเขาเตรียมดิกลงเนาะเขาคาก็ในผู้เป้ามันมีเปิงลายเตรียมอันมันมีกุนหมุนภายหลังกาเนี่ยเลยมีปลาตั้งพิษลายเตรียมหลังกาเขาเลยผู้ว่ามันมีเปลี่ยนอันเลยกุนหมุนเขาอย่างยินสื่อเสียงเลยในผู้เป้าว่ามันมี10 อันภายหลังกาเนี่ยก็ได้เผยถึงว่าดินให้เราเนี่ยเจ้าคู่เขาส่งขึ้นเอาอันในไผ่เตรียมปาลีเนี่ยเตรียมปาลีอันไล่เตรียมอัฐกถาใช่ไหมครับไล่เตรียมอัฐกถาใช่ไหมมันมีเทียงมันว่าก้นหมุนหลังกากับยาเนี่ยมันมีเทียงหลายอันเลยตั้งพิษมันจะมีเทียงหลายอันเขามาไล่กันในเทียงในเป็นตอนดิกหลงหลังกาในกันเนี่ยเลยเขาคาไล่ป้าไล่เตรียมลิปานหมักไล่เตรียมเอซีใช่ไหมครับไล่เตรียมเอซีตอนด่าเขาคาตีเอาหมูลิกหนึ่งอันให้คนปานหมักเขาพูดง่ายๆในข้าวยำเก็บอันในตีให้ถือเขาก็ไล่เทียงทางหูใช่ไหมกำในมันมีเทียงมันนำภาษาการเรียนต่างอันมันนำปาลีไล่เตรียมปาลี
กูบอกเขาถามว่าบาลีเนี่ยมันได้เป็นหลีกความพระเป็นเจ้าแต่สุดมนต์แต่ควบไว้เขาบอกฮัดวนว่าที่เอามาเจอตื้อกันลัดต่อกันอะไรอยู่ข้างเขาไปบอกฮัดวนอายุเขาก็จะเล็กเผื่อเขาสามารถที่ไหนเขาก็เลยพูดว่าภาษาบาลีเนี่ยมันเป็นความควรอันหนึ่งอันเมืองอินเดียของเมื่อก่อนเจอตื้อกันมาและพอพึกเห็นเอาจริงมันก็พูดอะไรและเขาก็ยังจำเอาลัดต่อกันอะไรมันเป็นความควรอันหนึ่งเห็นไหนเลยเขาก็ขึ้นในส่วนเขามีส่วนเขามีตื้อตั้งอันขึ้นเขาเล็บเห็นดิกไล่ปิฎกาศอันเป็นผืนเราขึ้นมันอันมีติปาลีมันหนังดิกลงเขาจะได้มาอันมันติดออกมาติปาลีเพราะเขากว่าเล็บเห็นติปาลีเนี่ยตั้งดิกลงเนี่ยมันเปิดกันจะหือดิกลงเนี่ยมันซ้ำมีแถมอีสานอันเฟิ่มแถมอันความให้มันกว้างมาจะได้เงาตื้นมันเป็นหือเขาก็เลยพูดจะได้ว่าอันไหนเป็นไผ่ปาลีมีความดีก็เลยฮะเรียนเห็นปิฎกาศสามกองเนี่ยเอียงเป็นเอียงซึ่งในก็จะคู่กับสอนกันเขาว่านะอันนี้ก็เขาค่ะเลยตั้งพูดเด็กๆกันว่าสุดการเป็นซึ่งหือเด็กๆอภิธรรมวินนี้เขาจะได้ทำมันเฮ็ดถือเป็นมาเฮ็ดถือเลยเตรียมมาปานเยี่ยวซ้ำเพราะเขาเคยพูดอันไหนทำเป็นกว่าหาที่แล้วเพราะเขาเคยพูดข้อความอันไหนแต่เลยกว่าหาที่แล้วเนี่ยเขาพูดเลยไล่หามันพักไล่หาไว้มันเนี่ยเขาพูดแบบอันนี้เป็นภัยปิฎกาศเห็นปิฎกาศในเหตุก็เหมือนกับเมื่อนั่งภาษาอังกฤษกูบอกคนมาเขาก็พูดว่าอังกฤษทั้งเขากับกายกันเขาบ่มืดกันเพราะหันลิกอังกฤษอยู่ไหนว่ามันจะวิก็เขาอันไหนมันเป็นมือป้นมาเขาก็พูดว่าเต็มนี้ส่วนไรตื้อตั้งแต่ที่มืดมันแต่ที่เป็นวิก็มันนั่นส่วนซึ่งไหนก็เต็มนี้มาโยกเนี่ยจากปันคาราเบ้เขาเนี่ยกูบอกให้เห็นในพูดมาพอเห็นก่อนพอหลีหักมันก็ได้เผื่อมาเลยขึ้นที่ไหนเมื่อเตะมาก็ว่นอยู่ครับสองทีโมได้อยู่ห้ายังหลักกินได้บางส่วนนะคาราเป้ก็ให้ติโมได้อยู่ห้านั่งกินได้ของมันอยากเตะกันเอาหนบเอาตื้อซึ่งคือนบตื้ออันไล่อยู่ไล่เศร้าไอ้ขับภาพเป็นกูลองไงไอ้เลยเอาใจเขามาโจมนะภาษาอังกฤษเลยเพราะจังไหนก็มันมืดมากมันบอกว่าตอนเดี๋ยวนี้อังกฤษเนี่ยก็ตั้งเขาพูดสักกันมาอีกมองมืดกันมากคาเฟ่เขาก็บ้องมืออังกฤษเพราะเขาจ้ามันเขาฮิตก้อมันเขาด้วยงามมาอีกอันนี้ก็เป็นพันดีต่างๆเขาเลยในห้างเขากำเลยมาเรียนเห็นแต่ตั้งหูที่ไหนตั้งนั้นตั้งหูป้ายเจอเลยตั้งหูอุลองมาฝ่ายคอมมาไผ่ไล่อยู่ไล่เศร้าลองกินลองย่างลองตรงวงกลมลองการขอทำปิฎกาศในหมู่ทำปิฎกาศว่ามาจากไหนมันทำยังสังเกตอันปานเหลียวเลยถ้ามันก่อนก็กายกันซึ่งนี่ก็เขาคัดวนมาจากไหนคาราเบ้ก่อนอะไรมาตั้งพูดตั้งน้ำมันจางใครมันวดมันใครเลยมันวดมันนำหนากันอันนี้เป็นตั้งพูดอันคาราเบ้เขามาเรียนเห็นที่ไหนกันมาคืนนี้ที่ไหนบอกว่าได้ก็ของดิกโดเขาเนี่ยเงามันเหมือนบอกเขาอิงหรือสุดดันเสียอันนี้เห็นมาก็ในเขาไรคู่เขาหลุดถูกดีคู่จำป่าดีนั่นน่ะเนาะแล้วก็มันบอกอังกฤษเนี่ยก็เขาว่ามันเป็นดังคู่นะกับผาอันหนึ่งแฮเขาได้คู่มันบอกไล่เป็นเฮ็ดอะคาเดมิกเขาเป็นค้นคว้าเขาจังไหนบอกว่าจังไหนกำแน่มาเห็นในมันบอกลองโดดทบจะเรียกเขามีซึ่งคือใครบอกบันทีหนึ่งเนาะเขาบางบอกบางแล้วเนี่ยต้องโดดทบการเห็นนั่นแหละนั้นก็โดดทบมึงไปเป็นลูกเห็นมันดีมีจังไหนนะเกี่ยวกับเรื่องลงได้ใช่ในการเห็นโดดทบดีเนื้อสันสองพุทธธรรมได้สมีจังคือการเห็นอันนั้นมาโดดทบตีนได้มันก็นำเด็กๆกันเนาะเหมือนเขาใครมาเมื่อไกลกำพองกับติดป้ากว่าอันเมื่อไกลนั่นไงอันคาราเฟ่ร้านนั้นเขามาเรียนเห็นตีนแน่ตั้งหูหมายตีนแน่มันเฮ็ดให้เขามียังใจการเห็นตีนแน่
มันเฮ็ดให้เรามีแรงใจมันเฮ็ดให้เรามีอนาคตมีตั้งหน้ากันมันนั่นการภาษาลิกหลงเฮาได้มื้อเตมันพอเป็นลิกในเถรวาทเถรวาทได้เฮาต้องเคยรู้นั่นก็นะเพราะมันจะในลิกเถรวาทอันมาเหมือนอันตานรีจังได๋ฮะอันมาภายต่างอันฮะต่างภาษาจังได๋ฮะเฮาบ่ไว้กาคันมันอันนี้ก็เฮามาเรียนเห็นหันดีไหนเฮาเลยฮู้ก็ว่าเฮาเลยหันกาขันมันว่าอันเจอลิกเถรวาทนั่นก็มันมีกาขันไว้อ้างขอเทียงอันนึงอันนี้ก็เฮาเลยไปวนเลยตั้งฮู้กันก็ไม่หั่นเฮามาเรียนเห็นที่ไหนมันเป็นตั้งฮู้อันลูกตีนอกเมืองเจ้าครัวเขาเอาที่นอกเมืองมาปั่นเฮาเลยมันเฮ็ดให้เฮาค่ะมีตื้อตังส่วนหมานอันนั้นเตๆมาติเลยสิ่งข้าวยามแลสิ่งเงินต้องอันอย่างนั้นแม้ต่างฮู้เลยตั้งฮู้อันนั้นอันมือที่เฮาไปมาถึงที่นั้นกำแน่เจ้าครัวเขาซั่นเอาที่นอกเมืองอันเปิ้นถึงยามนั่นแหละอันเฮาขาติมถึงนั่นแหละสมาสั่งกันเฮาที่ไหนง่ายๆลงคาราเป้เขามีส่วนตื้อตั้งหรือยังไงอันนี้ก็เป็นการอันเฮาขามีพรดีตนตาเฮาได้ๆกันมื้อนั้นเจียมกันดีกันไล่เต็มนิกเต็มไล่ด้วยวางใจซึ่งนี่ก็เป็นพรดีติดตัวเฮาค่ะอันเฮาขามาเรียนติดได้มาเห็นในจังสรีเขามีลองหยับเพิ่นเนาะจังมีลองหยับเพิ่นมีลองหยับเพิ่นเนี่ยบอกในลองหยับเพิ่นนิดนึงเพราะว่าเกี่ยวเลยการเห็นและเกี่ยวเลยไล่อยู่เศร้าเนี่ยมันมี2อันเนาะพอลัดลองเกี่ยวเลยการเห็นมาเนี่ยมันมีตั้งอยากเพิ่นซื่อหือเนี่ยก็ใครลัดเตียวกันมันนั่งไล่จำเอเซเนี่ยค่ะเฮาอยู่กันในหลักการเห็นภาษาอันไล่จำเอเซเนี่ยพอเฮาเตรียมเอเซขึ้นก็ยาวขึ้นลงมาเหมือนกันก็มันไปเมียนค่ะเนาะขึ้นลงมาพอมายุบด้วยเนี่ยมันเหมือนสังมันเหมือนก้นขึ้นหมักล้างเนี่ยมันสิมี7ลูกเฮาว่ามี7ลูกก่อนอันเลย7ลูกเฮาไว้กันเจ้าสวนได้ก็เฮาเนี่ยขึ้นปันหมักล้างก้อยก็ลุงทั้งลุงนั่นมันหยานห่างกันเลยมันก็มันก็ไม่ตัวหันได้ลูกที่1หันได้ลูกที่2ให้นั้นเพื่อเจ้าสวนเฮาก็เอาเฮาขึ้นมาหมักล้างเนี่ยเฮามาโจมกินว่ามันเจียมมันหวานก็เลยเพื่อเจ้าสวนนั้นว่าอันนั้นไปหวานไปเจียมดีป่าเอาเทียงมีทางลูกก่อนอันอยู่บ้านนู้นน่ะเฮาว่าเป็นพอใจอยู่โจมอันนี้ก็บ่เสียหลายก็ขึ้นเอาเทียงลูกที่2มาก็เจ้าสวนได้ว่าอันเข้มอยู่ในนี้ก่อนเนี่ยกว่าเอาเทียงแรกเฮาก็ตุ้ยได้มีอยู่ว่านะจึงกว่าซอกตุ้ยเอาแห้งใจก็ซอกตุ้ยเดี๋ยวถึงหมอกลูกที่4เผื่อถึงลูกที่4มาอย่างไหนเจ้าสวนว่ามีเทียงก่อนอันเข้มอยู่ไหนก็เฮาหานี่มันนานหาหน่อยนะมันนานหาเนี่ยก็ว่าเฮาสำคัญเอาเป็นทุกเห็นหลีเป็นคนอันหมอทองวันและหมอนับยามคู่เฮาเอาน้ำจากอันนั้นเฮาขึ้นเพราะเอาการหมักล้างว่าเพราะเฮาถ่อมที่เจ้าโซนเนี่ยเฮามีศรัทธาที่เจ้าโซนเนี่ยเฮาขึ้นหาเทียงก็กันไล่มาหมอกลูกที่5หมอกเนี่ยไล่หมอกที่5เนี่ยเพราะว่ามันหวานว่าเนี่ยไล่ว่าหวานเสียเสื้ออันป่นมาได้ๆก็มันยังมีเทียงกันดังเดิมนั่นก็ข้าวยามตาได้ขึ้นว่ามันหมดกว่าย่อในวันนั้นมันได้เป็นเทียงต่างวันเลยอ่ะมันเหมือนสังไหนมันเหมือนกันเอเซเนี่ยมือเฮาก็เฮ็ดเพิ่นนึงส่งขึ้นกว่าดังเดิมนั่นกันนะเจ้าครูก็ว่าอันนี้เป็นเรียนขึ้นมีลงมาเฮามาเฮ็ดเทียงในจุ่มซื้อเฮ็ดขึ้นเทียงอันเข้มสินั้นมีกว่าเด้อขึ้นเฮ็ดไหนต่อถึงหมอกที่4ปอกได้อันคือสิได้มีเทียงก่อนสุดที่ได้เฮ็ดไหนอันนี้เจอเคยงำก็มาเย็นจงมันสิมีเทียงว่าลีเห็นแน่ๆเนี่ยเฮาว่าแน่ๆมันเป็นตั้งหยามมันน่ะเนาะจงมันสิมีเทียงว่าเฮาเฮ็ดติว่าๆได้เฮ็ดทั้งวันทั้งคืนเสือดื้อก็ว่าสิมีเทียงนะก็ว่าสมว่าเป็นลูกเห็นหลีม
มีใจศรัทธายุ่มยำเลยคู่ก็สืบขึ้นสืบเตรียมแทงสืบมุ่นเมฆแทงก็ถึงในหมอกที่พื้นไม้หักเขาไหลนั่นเผื่อเดี๋ยวเห็นนั่นก็หมายพบหมายเจ็ดนั่นเขาย้ำเทิงหนึ่งเนี่ยมันดีเย่าอ่ะเพราะแทงเทิมมาเนี่ยเขาเคยพึกเอาว่ามันติมีการพึกสอนแทงอะไรมันติมีแทงมันติสืบลีเลยเฮ้หมายเจ็ดหมายเปียดหมายเก้ามันติมีกว่าตั้งนาที่ติ้งอ่ะเนี่ยเขาว่าตั้งหยาบอันไหนตั้งหยาบอันไหนเมื่อเต๋นเขาดีว่าเป็นตั้งหยาบก็อีกาเพราะเขาคำป่วนไว้ยังไงมันดีหั่นเจอหนักตั้งหยาบเท่าไหนมันก็ว่าซื้อมาเนี่ยสังเจอว่าเขาคัดใจหยาบไว้อย่างนี้เขาก็เตรียมอะไรอันหลีมันเขาก็เตรียมในกินหมักล่างอันเชื่อมดีนะตั้งหยาบเท่าไหนก็มือคัดใจได้ว่าหยาบอยู่ก็อีกาว่ามันก็เป็นการอันคัดใจอะไรอยู่มันก็เป็นการอันคำป่วนอะไรอยู่เขาขาหันถึงเรื่องไหนก็เขาสอนว่าเป็นตั้งหยาบเหมือนนั้นเนาะอันนี้เป็นการเห็นย่อก็เหมือนภาษาอังกฤษภาษาบาลีซึ่งก็มันเขาตีคู่กันอยู่ก็มันหยาบเผยหยาบมันในก้อยกามันเลยตั้งคัดใจเพียงเขาคัดใจเลยนั่นเขาก็คัดใจว่าเขาขึ้นมาวนจอมเมื่อเจ้าคู่เขาว่าสอนเห็นดอกเมืองนั่นจะเข้ายำดังนั้นจะเงินตองดังนั้นให้เล็กกว่าสอนนั่นซ้ำปันไอทีเนียงได้ก็ไปขึ้นปันเนียงได้ก็ไปขึ้นปันเดมันดีอยากกระหึ่มตอนเดี๋ยวนี้ห้ำว่าเอามาปันเนี่ยมาตั้งปันเลยเขาก็มีส่วนเนี่ยเลยมาคืนอะไรเขาสมมติมันหยาบเนี่ยมันเจอกันเนี่ยอันเขาหยาบเนี่ยมันบัดตานั้นเจ้าคู่เขาหยาบนั่นเฉยๆอันนี้เลยเขาเอาเป็นเที่ยงใจเขาเอาเป็นเที่ยงใจเขาในก็เขาก็สืบคำป่นมาเลยตั้งหยาบไผ่การเห็นไผ่อยู่ไผ่เศร้าเนี่ยคาราเบ้มาหันที่นี่ได้คาราเบ้เขามันมีอันอยู่หยาบมันเป็นอันเข้มก้อยๆคือลองมันหันการเตียนหยาบกันนะเป็นจังนั้นเนาะมันจังนั้นนะฮะมันบอกว่าบางอันก็ดีหยาบบางอันก็ดีหยาบเนาะกำกับพ้องมือทบมาดังหยาบมันบอกว่าเขาเตรียมซีเขาเหมือนใจห้านั้นก็ชี้ลองก้าวไก่ได้ตั้งเพื่อนเขาไม่ลองสุกชักเหมือนใจห้าเนี่ยในเขาทบดังหยาบนะตอนด่าเช่นนั้นเนี่ยมันบอกมันละหันจะเรียกเขาลัดคือมีลองหยาบเผินเนี่ยนะใครมือจังนั้นมันชื่อใครมือเพื่อนจังนั้นก็มีเนี่ยปวดทบดังหยาบเผินมาเช่นนั้นเนี่ยมันบอกเขาว่ามันไกลถัดใจตัวกว่าห้านะปัญหาตั้งนอกห้านะปัญหาหน้าเฮือหน้าเนี่ยปวดทบดังหยาบเผินมาเช่นนั้นเนี่ยปัญกับก่อยกาเลยลองนั่นเนี่ยจิมลองดิกลองไล่เนี่ยจะเรียกเขาซ้ำเอาซึ่งหือไว้วางใจซึ่งหือคำปนดังหยาบเผินเช่นนั้นกว่าการเจ้าเนี่ยมันก็ติดจำมีอยู่เนาะคนมีหนาเฮินเจ้าเนี่ยมันก็เป็นธรรมดามันก็เอาแต่ดิทุบเจ้าเนี่ยกันเนาะใกล้กับว่ามันหนังการเห็นในก่อนมันมีข่าวลือค่ะเนี่ยมีข่าวลือเลยมีข่าวเห็นข่าวขึ้นเห็นก็ขึ้นเนี่ยข่าวมือก็มันมีอยู่ค่ะนั่นเนาะกำนันเต้นมันเห็นไหนเย่าแบบเลยก็มาบอกเนี่ยยาข่าวขึ้นเห็นไหนเลยปัญหาเจ้าเนี่ยทำโป่งมากในก็เขาเดี๋ยวเลยเจอไล่มากันเปรียบเปรยเลยต่อสู้เกลีดกว่ากันเนาะเกลีดกว่ามันเหมือนว่าตั้งวนหลีตั้งลัดหลีเช่นนั้นค่ะในตั้งเฮ็ดหลีเช่นนั้นตาตีเฮิรนปอตีขึ้นหลีขึ้นมาขึ้นเหมือนเก่าเต็มมีปัญหาจากนั้นเขาก็ตีเลยเจอตื้อซบหลีย่อก็ตีเลยกับสืบกันห้าให้นั้นบางเดียวในก็ตีเลยเขาเหมือนโฟนค่ะเนาะมันส่งลิกับสืบกันตั้งตีเฮิรนเขาอยากให้ผัดกันเช่นนั้นเลยสั่งมันก็มีอยู่เช่นในก็มันจับเกอะไรอยู่ครับมันเกอะไรอยู่เห็นอันนี้เลยมันหนังมือเขาเฮ็ดลิกเช่นในก็เพราะว่ามันมีตั้งอยากขึ้นมาจังได๋ก็เหมือนคาราเบลัดมือไก่นั่นมันปลากว่าของเฮาติเลยเอาแห้งใจตีอันว่าตอนเดี๋ยวนี้มันเป็นตื้อตั้งดีตอนดาเฮาเต้ๆว่ามันก็ถ้าพวกก็อยากเป้งมันเจ้าคู่เขามือปอกกับสอนเย็นดอกเมืองก็มันมีเจ้าคู่เขาอยากไปมาสร้างปันเฮาเลยเฮาติได้หันกาคันดีอันไหนเอาจังได๋ก็ขึ้นเมกว่าเลยเป็นแห้งใจกว่าเลยตีตอนลิกในครับตีตอนลิกเพราะว่าตีตั้งลองตีเฮิรนจังได๋ในก็เฮาติเลยเจอขึ้นอันว่าซบดีความหวานห้าคอไล่ไว้วางใจไล่กับสึกอันดีห้าจังได๋ก็มันติเลยเจอจังได๋ในเฮากับของใจจังได๋ก็เฮาจัดตื้อตัวค่ะก็เป็นอันดีขึ้นอยู่ครับแทงคอนึงเนาะบ่น่ะเกี่ยวกับได้การเฮ็ดดินนั่นสิอันเจ้าเก่าที่เฮ็ดมาเจ้าเก่าเอากงมุนจ้อมลองดูเจ้าเก่าคืบหน้ามาเนี่ยจากว่าฉะนั้นมีสังหลายๆกันจังอันเขาจมขึ้นมุติตาขึ้นตัวมัน
อังกฤษในก็เขาก็เลยจมครับต่อเดี๋ยวเขาก็มึดอังกฤษมาปารีในก็จมเรื่อยๆครับเกี่ยวเลยไล่เตรียมลีกอะคาเดมิกอันเฮ็ดให้คนปั่นเหมือเขาป้องกันง่ายในก็จมเรื่อยๆครับเป็นอันห้ามใจกำน้ำและไล่มาอยู่จ้อมเจ้าคู่เขาเจ้าคู่หลวงและเจ้าคู่เขาคือเจ้าคู่ป้าซึ่งในก็เป็นอันเขาก็เลยเป็นบ่ใจเรื่อยๆครับเข้มเด็ดๆย่อกับกูห้องกันเนี่ยไผ่หงมือห้าไผ่ลุ่มไผ่ลิ้นไล่ไผ่ข้อมห้าเนาะไผ่กูลองอันใจแถมอันเขาจะเนี่ยมันเป็นอันเขาค่ะมีส่วนดีตื่นตั้งเลยมาหันที่ไหนเลยมาอยู่จ้อมกันเลยมาโฮมกันว่นโฮมกันจอยเฮ็ดจอยสร้างอันเขายามเฮ็ดมาอันเขายามเฮ็ดมามันการดิ้นหลงให้มันขึ้นกว่าอะไรตั้งกำผาตีถือกล้องสารกันจะในก็เขาคาเลยมาหกตั้งครูสอนสามารถเขาจะอันลุกตีมึงตัดตีมาจอยเทียมเขาที่ไหนอาจจะในก็เป็นอันเขายามพูดมาเลยเขาเลยมาบึดเขาเลยมาโฮมกันเหตุการณ์ทั้งเขาจะในเลยสังอาจจะในเป็นอันเลียวกลุ่มคนนั้นร้ายมันลายก็หมดอะไรกันนับเนี่ยนะนั่นเด็ดๆกันแทงคนหนึ่งเนาะตัดดีของเบอร์จันเจ้านั่นนะเห็นไหนเข้ามาหลายๆให้มันใจนะโดยไรเจ็ดน้ำกัดลูกเห็นนั่นน่ะเนาะเพราะนั้นตัดดีเจ็ดน้ำกัดลูกเห็นนั่นได้ดอกได้แค่เข้านะตัดดีดอกเข้าเป็นลูกเห็นในจันจำบุทาเมืองได้เป็นลูกเห็นปีเอไผ่ดิกลงนั่นนะเจ้าซีเรียเขาเลยหางเห็นสั่งหลายๆกันเพราะว่าเคยมาขึ้นเห็นตีในหนึ่งในเขาหรือหมดถมขาวเงาอันนี้เด็กคาราเป้เขาเลยเห็นไหนมั้งฮับถมขาวเงาคือตั้งเฟสSSP อยู่ในตีนาขาวในเป็นเผาสังจากการนั้นเป็นเผาสังเป็นฮับถูกเห็นตีไหลมือไหลอองตีไหลเพราะย่อก็เพราะเลยยินขาวนั่นเนาะเขาหากับสืบตั้งภูมิปุ่นพรหมายฝนอันนี้โดยเลยหางเห็นนงลาวไว้ได้กันอันนี้โดยเลยสติสองในตีเลยเฮ็ดหรือเทียงไงเพราะว่าย่อไงเพราะเจ้าคู่เขาห้องมาตีเลยตัวตั้นเลยอย่าไปให้มันขาดกันตั้งเจ้าคู่เขาอันนี้ปุ่นพรตีจำเขาเลยสั่งตีนี้ตีจันจอมเลยสั่งเขาตีเลยมอเห็นไหนเพราะย่อก็นำกัดตีตัวเขาเนี่ยได้ห้ามตีเลยหมอหู้ลองดิกลงหมอเตรียมหมอรู้เพราะเลยเห็นไหมห้ามหมอเตรียมหมอรู้ก็คือในก็เขาตีเลยหมอการค้นคว้ามันเลยหู้จักดิกลงเนี่ยอันนี้เด็ดลำลองเพราะย่อก็ว่าเจ้าคู่เขาพวกนี้ปุ่นพรเขาห้องตอบเย้าในก็เขาก็กัดตอบให้มันละเอียดที่สุดอย่าไปตอบปิ้นตอบเปียดกำพองที่ว่ามันง่ายอยู่ให้ในตอบก็เลยอย่าไปก่อไว้เมาซึ่งนั้นอย่าไปก่อไว้เมาไว้นักตีนการอันนั้นเฮ็ดตอบให้ละเอียดที่สุดซึ่งในก็เขาเลยทางเฮ็ดไว้ซึ่งนั้นครับเลยไว้วางจากซึ่งไหนตอบมาเขาถามก็มันก่อนนำหัวเย้าเนี่ยเนาะกำได้เขาทำกำเนินสุดเนี่ยเกี่ยวกับไรตาก้นเลยสั่งดาเจ้าสังขารเลยสั่งเนี่ยเจือนใครมาสอนใครมาเปลี่ยนลูกเขียนดีจันจำพุทธาเมืองได้แน่เนี่ยขอตึกชวนมันให้ว่าเป็นแห้งใจตอนดาเจือนใครมาขึ้นเห็นดีแน่ๆเนี่ยเจ้าจะเรียกใครเป็นขอแห้งใจจังหืดแต่คุณมากครับบทสมนับยั้งค่ะมันนั่งอันเขากามาเรียนเห็นที่ไหนเขาเลยหันลองดีตั้งนั้นอันไหนใครปันตั้งใครเจอเลยปันแยกเจอตีสังฆาเจ้าเขาเลยสังหอมบ้าอันเป็นเจ้าลุงเขาแล้วก็ปีน้องเขาไว้เกาะน้องใจเขาตั้งเสียงน้องยิงเขาตั้งเสียงเจออันสนใจการเห็นไตเขาเนี่ยแหละการเห็นเมืองไตเขามีจันทร์สองต่อเดี๋ยวนี้มีจันทร์สองเมื่อเขาโดมีน้ำกัดอันตีมันตีเขาเลยตีแน่นั่นสังว่าเขามีเนี่ยอยากกันห้ามเสียกันสังว่าเขามีตื่นตั้งตาตีส่วนไรตีเขาอะไรอยู่ตีไหนเนี่ยตีไหนอย่าไปให้มันไปทำกันเพราะเอาย้ำเดี๋ยวว่ามันเป็นการปันย่อกา
เนื้อกับปัญญาการให้เขาดีเอากับปัญญาการให้มาอึดเปลี่ยนการคุมโยเนี่ยมันถูกเพราะเอาคาเขาวนมันถึงว่าการกว่ามาตีเลยฟังกำน้ำในเป็นอันกันว่าเฮยอยู่ที่เฮิงอย่าไปกว่าเลยอย่ากว่าเลยปุ่นดีให้หนังกันเนี่ยกำในการเฮ็ดในตัวเหลียวเนี่ยมันเกิดกว่ากูไปกว่าเกิดกว่าเลยลองสุกยุงคุมโยว่ามันเกิดขึ้นมาข้าวยามสุกซักซึ่งไหนพอเปลี่ยนไรสังเกตว่าเขาจะมีน้ำกระดาษที่เขาเฮ็ดในที่ไหนเนี่ยเขาดูปันข้าวยามเขาตัวข้าวยามเบิ้งหลีก็ยังหลงมาขึ้นเทียนค่ะมันจะว่าข้าวยามสุกยุงได้กันยี่ข้าวยามย่อกาเต็มเมืองลองสุกยุงเต็มเมืองหรือจังไหนซ้ำแค่นหลีมาเขาแค่นหลีมาหลีเทียนค่ะสังนั้นการต่างดวงก็เตรียมตั้งเปลี่ยนสังเตรียมตั้งอะไรสังเกตการเห็นในก็ซ้ำเตรียมตั้งอะไรข้าวยามติดป่นกว่าเพราะเขาป่นกว่าจังนั้นทำตัวเขาเนี่ยมันจะว่าขึ้นไว้เหมือนเก่าขนาดมันท่านใหญ่มากใหญ่กว่าดิติกเฮเลอันสุนลีสุนไลอันลีไลจังนั้นเขาไลกว่าอันนี้จำเป็นตั้งสมตัดจัดปันเนี่ยอันนี้เป็นอันจำเป็นตั้งสมตัดตื้อตั้งสังเกตว่าเขามาขึ้นไหนมันก็พอถึงสังมันก็พุ่นกว่าให้ไหนเดินเดินปีเขาอยู่ที่เฮิร์นก็จะเป็นไหนเขามาขึ้นเฮิร์นก็เป็นไหนเนี่ยสภาวะมันเห็นไหนพุ่นกว่าวันเดือนปีอยากเป็นอะไรเป็นวันหลายปีหลายเดือนหลายนั่นเคยยันตึกโซนแค่ต่อวันกันคัดใจเคยมันเห็นเลยสนใจเตรียมตังเข้าตอดขึ้นเฮิร์นอย่านำสีกั้มเนี่ยผับขอบความถึงจังไหนครับมาส่งกันยินจมขอบใจอันจันเจริญสังบาอูมาปั่นข้าวยามเสเนี่ยเลยมาต้องถามเกี่ยวกับรายการเฮียนในเปลี่ยนลูกเฮียนก้อนหนึ่งนะจันจำประทำได้เอาไหนแต่ว่า